สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเป็นประเด็นด่วนมากๆเลยนะคะซึ่งถ้าใครติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่แล้วดูคลิปนี้แบบสดๆร้อนๆตอนที่มันเพิ่งปล่อยเนี่ยก็จะเห็นว่าโลกของเราเนี่ยกำลังมีคอนฟลิกต์ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งอยู่อยู่ดีๆก็มีข่าวนะคะว่าอินเดียเนี่ยใช้เครื่องบินบุกเข้าไปถล่มหมู่บ้านผู้ก่อการร้ายในเขตปากีสถานทำให้ปากีสถานเนี่ยยิงเครื่องบินรบของอินเดียตกไป2 ลำค่ะพอเครื่องบินรบตกลงไปเนี่ยก็ทำให้ปากีสถานตัดสินใจปิดน่านฟ้าของตัวเองทำให้เครื่องบินพาณิชย์ต่างๆไม่สามารถบินผ่านปากีสถานได้แล้วก็กระทบกับประเทศไทยของเราด้วยเพราะว่าพวกเครื่องบินต่างๆที่จะบินจากไทยไปยุโรปก็ต้องผ่านน่านฟ้าปากีสถานไงดังนั้นตอนนี้วุ่นวายไปหมดเลยนะคะการบินไทยมีการสั่งยกเลิกเที่ยวบินไปยุโรปไปนู่นไปนี่ต่างๆมากมายค่ะทำให้วิวคิดว่าหลายๆคนน่าจะงงกันแล้วอยากรู้มากๆว่าปากีสถานกับอินเดียไปทะเลาะกันตอนไหน2ประเทศนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกันถึงอยู่ดีๆมายิงเครื่องบินรบกันได้นะคะดังนั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะซึ่งขอแอบกระซิบนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยติดตามกันมาก่อนหรือใครที่ติดตามกันเป็นประจำคลิปนี้อาจจะมีภาพประกอบน้อยนิดนึงนะคะเพราะว่าด่วนจริงๆนะจ๊ะก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับปากีสถานกันอย่าลืมกดติดตามวิวครบทุกช่องทางนะคะเพื่อติดตามคลิปวิดีโอสนุกๆแบบนี้นะคะโอเคพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยปกติเวลาคนเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับปากีสถานเนี่ยหลายคนจะชอบไปเริ่มที่แคว้นแคชเมียร์จะชอบไปเริ่มตอนที่หลังสงครามโลกครั้งที่2แต่ที่นี่เราจะไม่พูดแบบนั้นค่ะเราจะเจาะลึกปัญหาลึกลงไปให้มันถึงรากของมันเลยเราไปดูที่อินเดียสมัยโบราณดีกว่าเวลาเราดูประวัติศาสตร์อินเดียโบราณเนี่ยเราจะเห็นว่าอินเดียไม่เคยเป็นประเทศนะคะประเทศอินเดียเพิ่งจะเกิดขึ้นในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอารยธรรมร่วมอินเดียซึ่งอารยธรรมร่วมอินเดียเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยดินแดนที่เป็นอินเดียปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นอินเดียบังคลาเทศปากีสถานอัฟกานิสถานอะไรประมาณนี้เขาไม่เคยเป็นประเทศเลยเขาแยกกันอยู่มาโดยตลอดแล้วก็ไม่ได้แยกกันอยู่เป็นประเทศแบบที่เราเห็นปัจจุบันนะคะแต่แยกกันอยู่เป็นแคว้นนั้นแคว้นนี้แคว้นนู้นถ้าเราไปอ่านพุทธประวัติเราจะเห็นชื่อแคว้นต่างๆมากมายที่เราคุ้นเคยกันซึ่งแต่ละแคว้นแต่ละเมืองที่อยู่ในแคว้นอะไรเงี้ยก็จะมีมหาราชาหรือมีกษัตริย์ปกครองตัวเองอยู่ด้านในด้วยนะคะดังนั้นเขาแยกกันอยู่หลวมๆอยู่ร่วมกันด้วยอารยธรรมที่คล้ายๆกันยกเว้นบางช่วงจังหวะเวลาค่ะซึ่งจะมีแบบมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเก่งมากแล้วก็ตีรวบแคว้นนั้นแคว้นนี้รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งได้แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งประเทศอินเดียแบบปัจจุบันนะคะทีนี้นะคะชาวอินเดียก็อยู่ร่วมกันแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งประมาณศตวรรษที่12เหล่าชาวอินเดียเนี่ยโดนอารยธรรมภายนอกรุกรานค่ะต้องบอกว่าอารยธรรมอินเดียเนี่ยส่วนมากคนจะนับถือศาสนาฮินดูใช่ไหมคะแล้วก็จะมีศาสนาอื่นปะปนอยู่บ้างเล็กน้อยเช่นมีอิสลามอยู่บ้างมีพุทธอยู่บ้างมีเชนอยู่บ้างมีอะไรอยู่บ้างอารยธรรมภายนอกที่เข้ามารุกรานเนี่ยนะคะเขาเปรียบว่าเป็นช้างกับปลาวาฬค่ะแปลกใจไหมช้างกับปลาวาฬคืออะไรคือเป็นอารยธรรมใหญ่ยักษ์2อารยธรรมที่บุกเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะช้างคือมาทางบกส่วนปลาวาฬคือมาทางน้ำช้างเนี่ยคือพวกมุสลิมนะคะก็บุกเข้ามายึดดินแดนส่วนหนึ่งของบริเวณที่เป็นอินเดียปัจจุบันเข้าไปแล้วก็ตั้งราชวงศ์หนึ่งค่ะชื่อว่าราชวงศ์โมกุลนั่นเองพอราชวงศ์โมกุลตั้งขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าผู้ปกครองก็จะเปลี่ยนเป็นสุลต่านเป็นอะไรต่างๆเป็นสไตล์มุสลิมเข้าไปใช่ไหมคะแต่ว่าก็จะค่อนข้างมีความเป็นปึกแผ่นนิดนึงเพราะว่าราชวงศ์โมกุลนี่แผ่อำนาจกว้างมากต้องบอกว่าในสมัยที่ราชวงศ์โมกุลปกครองเนี่ยแม้ว่าราชวงศ์โมกุลจะเป็นอิสลามนะคะแต่เขามีความอลุ่มอล่วยบางอย่างคือนึกสภาพว่าทั้งประเทศเป็นฮินดูหมดเลยมาถึงแล้วจะบอกว่าทุกคนเปลี่ยนศาสนาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีการลุกฮืออะไรขึ้นมาดังนั้นกษัตริย์โมกุลในหลายๆยุคหลายๆสมัยก็เลยมีความแบบยอมบางอย่างเพื่อให้ชาวฮินดูเนี่ยยังอยู่ใต้ปกครองของตัวเองได้เช่นบางครั้งความเชื่อมันก็มีการมิกซ์กันกษัตริย์โมกุลบางคนถึงขั้นไปเขียนเลยนะว่าประมาณว่าฉันเป็นอวตารของพระนารายณ์ปางหนึ่งในฐานะผู้ที่จะมาเผยแผ่ศาสนาอิสลามในที่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่ามีความอลุ่มอล่วยกันพอสมควรดังนั้นชาวมุสลิมกับชาวฮินดูในอินเดียก็เลยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะส่วนขอบอินเดียค่ะตรงบริเวณที่ติดกับน้ำโดนปลาวาฬยึดปลาวาฬนั้นก็คือชาวตะวันตกนั่นเองนะคะซึ่งในที่สุดนะคะหลังจากที่ราชวงศ์โมกุลกับชาวตะวันตกเนี่ยอยู่ร่วมกันมาสักระยะเวลาหนึ่งตามประวัติศาสตร์เราก็รู้กันดีใช่ไหมคะว่าชาวตะวันตกนี่ค่อยๆแผ่กระจายอำนาจเข้าไปในอินเดียมากขึ้นเรื่อยๆในยุคล่าอาณานิคมจนในที่สุดจักรวรรดิอังกฤษในสมัยนั้นก็สามารถใช้การทหารการค้าอะไรต่างๆแล้วก็สามารถยึดอินเดียได้ค่ะแรกๆเนี่ยก็มาเป็นลักษณะเหมือนแบบการค้าหลังๆก็ใช้การทหารเลยจนกระทั่งตั้งผู้สำเร็จราชการเป็นตัวแทนของคิงและควีนอังกฤษนะคะมาปกครองที่อินเดียได้ในที่สุดในปี1858นะคะแม้ว่าอังกฤษจะยึดอย่างเป็นทางการตอนปี1858นะคะแต่จริงๆแล้วอังกฤษเนี่ยยึดอินเดียอยู่นานมากผ่านการค้าอะไรทั้งหลายทั้งแหล่สรุปแล้วรวมแล้วเนี่ย
อินเดียอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษประมาณ300 ปีด้วยกันนะคะคืออังกฤษเนี่ยต้องการเข้ามาเอาทรัพยากรเข้ามาเอาอะไรต่างๆจากอินเดียใช่ไหมอย่างที่หลายๆคนรู้ก็เป็นช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมต้องการฝ้ายต้องการอะไรต้องการแรงงานต่างๆนะคะก็เรียกได้ว่าความเป็นอยู่ของชาวอินเดียเนี่ยโดนกดขี่ข่มเหงพอสมควรก็ยุคล่าอาณานิคมอ่ะน่าจะเข้าใจง่ายๆนะคะทีนี้เหตุการณ์เนี้ยมันก็ทำให้ชาวอินเดียไม่พอใจนะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะปลดแอกตัวเองมาโดยตลอดเช่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ทหารอินเดียเนี่ยก็เข้าร่วมรบสงครามโลกครั้งที่1ด้วยในฐานะทหารของอังกฤษแล้วก็คาดหวังว่าถ้าฉันไปร่วมรบเนี่ยฉันจะได้มีสถานะที่ดีขึ้นอะไรดีขึ้นต่างๆแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะจนกระทั่งเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงสงครามโลกครั้งที่2ค่ะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะคะคือในอินเดียเนี่ยเริ่มมีขบวนการชาตินิยมเกิดขึ้นแล้วก็มีบุคคลสำคัญเกิดขึ้นทั้งหมด3 คนด้วยกันค่ะในประวัติศาสตร์อินเดียคนแรกเราจะคุ้นชื่อกันมากก็คือมหาตมะคานธีนั่นเองมหาตมะคานธีนี่เป็นคนอินเดียซึ่งมีโอกาสได้ไปเรียนที่ลอนดอนนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้อะไรประมาณนี้ดังนั้นเขาก็เลยพยายามจะแบบดำเนินขบวนการชาตินิยมต่างๆเพื่อปลดแอกอินเดียออกจากอังกฤษค่ะโดยใช้วิธีสันติอหิงสาแล้วก็ใช้วิธีพูดความจริงคือประมาณว่าถ้าเราคนอินเดียทุกคนลุกขึ้นมาต่อต้านอังกฤษพร้อมกันเรามีตั้งกี่ร้อยล้านคนรับรองว่าอังกฤษจะต้องถอยออกไปแน่นอนอะไรอย่างนี้อันนี้คือคนแรกคนที่2นะคะชื่อว่าเนรูคนนี้อยู่ฝ่ายที่ชื่อว่า National India Congress คือประมาณว่าเป็นสภาอินเดียก็พยายามจะสร้างชาตินิยมในอินเดียพยายามจะปลดปล่อยอินเดียเช่นเดียวกันค่ะและคนที่3ก็เป็นอีกคนนึงที่พยายามจะปลดปล่อยอินเดียนะคะแต่แตกต่างกันนิดนึงคนนี้ชื่อว่ามูฮัมหมัดอาลีจินดาค่ะฟังชื่อแตกต่างกันไหมคานธีเนรูมูฮัมหมัดอาลีจินดาแน่นอนค่ะมูฮัมหมัดอาลีจินดาเป็นมุสลิมนะคะเป็นชาวอิสลามซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดขององค์กรที่ชื่อว่า All India Muslim League นะคะคืออันนี้ดูแลชาวมุสลิมที่อยู่ในอินเดียโดยตรงประมาณนั้นเลยค่ะทีนี้เรื่องราวของกระบวนการชาตินิยมที่พยายามจะปลดแอกตัวเองเนี่ยก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งก็มีความวุ่นวายอะไรภายในเช่นคานธีกับเนรูโดนจับเข้าคุกบ้างอะไรบ้างมูฮัมหมัดอาลีจินดามีการไปเล่นการเมืองบ้างไปลองเข้ากับบริติชบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเพื่อจะปลดแอกตัวเองต่างๆนะคะจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่2จบลงค่ะเกิดเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งคือจำกันได้ใช่ไหมคะหลังจากสงครามโลกครั้งที่2แน่นอนว่าเกิดสงครามใหญ่ขนาดนั้นก็ต้องเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นนะคะโดยเฉพาะอังกฤษนี่แบบตอนนั้นก็เป็นผู้ชนะสงครามแต่เป็นผู้ชนะที่บอบช้ำพอสมควรใช้เงินไปเยอะมากกับสงครามนะคะดังนั้นอังกฤษก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วฉันดูแลอินเดียไม่ไหวแล้วสุดท้ายฉันยื้อไว้ไม่ไหวแล้วยุคนี้มันก็ไม่ใช่ยุคที่แบบจะมาล่าอาณานิคมกันแล้วฉันควรจะปลดปล่อยอินเดียให้เป็นเอกราชแล้วนะคะตอนนี้นะคะบรรยากาศในอินเดียก็เลยดูจะเป็นบรรยากาศที่แบบอังกฤษพร้อมจะประกาศเอกราชเต็มที่แล้วใช่ไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอังกฤษเนี่ยส่งคนนึงมาที่อินเดียค่ะคนนั้นก็คือลอร์ดเมาท์แบตเทิลนั่นเองคุณชื่อกันไหมถ้าใครดูประวัติศาสตร์ราชวงศ์อังกฤษของวิวไปนะคะก็จะเห็นว่าคนนี้เกี่ยวพันกับพระสวามีของควีนอลิซาเบธที่2ประมาณนั้นนะซึ่งพอส่งมาปุ๊บมันก็มีการเจรจาต่อรองทางการเมืองอะไรกันต่างๆมากมายเพราะว่าลอร์ดเมาท์แบตเทิลนี่มาเป็นผู้สำเร็จราชการคนสุดท้ายซึ่งจะมีหน้าที่ในการแบบปลดปล่อยอินเดียสู่เอกราชอะไรทำนองนี้นะคะทีนี้ขบวนการภายในก็วิ่งกันวุ่นเลยค่ะฝั่งคานธีฝั่งเนรูก็จะต้องแบบว่าประเทศอินเดียจะต้องเป็นประชาธิปไตยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งส่งผลให้อินเดียปัจจุบันเนี่ยเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะส่วนอีกฝั่งนึงค่ะมูฮัมหมัดอาลีจินดามีแนวคิดอยู่ข้อหนึ่งก็คือเราจะไม่ยอมเป็นพระจันทร์ที่อยู่ภายใต้แสงของพระอาทิตย์ต่อไปแล้วคือชาวฮินดูเนี่ยเขานับถืออะไรเขานับถือสุริยเทพนับถือพระอาทิตย์กันใช่ไหมคะในขณะที่ชาวมุสลิมสัญลักษณ์เป็นรูปพระจันทร์คือถ้าปลดปล่อยเอกราชมาฉันไม่อยู่ภายใต้ฮินดูนะไม่เอาคือฉันเป็นชาวมุสลิมมันแตกต่างกันมันไม่โอเคก็มีการวิ่งเต้นกันต่างๆนานาค่ะสุดท้ายแล้วนะคะฝั่งขบวนการมุสลิมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการเสนอชื่อประเทศขึ้นมาประเทศหนึ่งเป็นแบบประเทศในฝันชื่อว่าประเทศปากีสถานนั่นเองนะคะซึ่งปากีสถานนี้ก็เป็นตัวย่อมาจากชื่อแคว้นต่างๆที่เขาคาดหวังว่าจะมารวมตัวกันอยู่ภายในประเทศปากีสถานของเขานะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะเรื่องราวก็ผ่านเลยไปจนกระทั่งในที่สุดอยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยค่ะที่ยังประชุมอะไรกันอยู่ประมาณว่าแบบเดี๋ยวจะประกาศประมาณวันนั้นนะให้เอกราชอินเดียเตรียมตัวส่งผ่านอำนาจต่างๆเพราะอินเดียไม่ได้ปกครองตัวเองมาแบบ300 ปีแล้วนึกออกปะคือระหว่างนั้นนะอังกฤษก็ปกครองอินเดียแบบเป็ดเสร็จเลยประมาณว่าส่งผู้สำเร็จราชการมาเป็นตัวแทนควีนดูแลรัฐในของอินเดียทั้งหมดยกเว้นบางรัฐที่ยังมีมหาราชาอยู่ก็จะเป็นแบบรัฐในอารักขาของอังกฤษก็จะมีเป็นรัฐพิเศษแบบไม่กี่รัฐหรอกเท่านั้นนะคะขณะที่กำลังวางแผนกันอยู่ว่าจะส่งมอบอำนาจอยู่ดีๆฝั่งอังกฤษค่ะคิดอะไรก็ไม่รู้ประกาศปึ้งลงมาบอกว่าไม่เอาแล้วฉันไม่ดูแลอินเดียละฉันจะถอนทหารวันนี้แหละภายในเดือนสิงหาคมปี1947ฉันจะถอนกำลังทหารออกทุกคนก็แบบฮะนี่มันเร็วกว่าที่ตกลงกันไว้ตั้ง10 เดือนแล้วมันเร่งมากนะคะหลังจากนั้นก็มีการสั่งให้แบบข้าหลวงอะไรไปเขียนแผนที่ออกมาว่า
ไหนๆก็ไหนๆเราตกลงกันไว้แล้วว่าเราจะแบ่งอินเดียกับปากีสถานออกจากกันคือนึกออกป่ะว่าชาวมุสลิมกับชาวอินเดียเป็นคนละกลุ่มกันเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่ร่วมประเทศกันเท่าไหร่นะหลักๆก็ชาวมุสลิมนี่แหละรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ร่วมประเทศกับชาวอินเดียเพราะว่ามีตั้งประมาณ1 ใน 3ของชาวอินเดียทั้งหมดนะแต่ว่าชาวฮินดูก็ยังเยอะที่สุดอยู่ดีดังนั้นนะคะคนก็เลยโดนแบ่งออกเป็น2 กลุ่มคือกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอิสลามกับกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอื่นๆได้แก่ชาวฮินดูเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นก็เลยมีการสั่งข้าหลวงอังกฤษค่ะบอกว่าให้ไปเขียนแผนที่ออกมาว่าจะแบ่งประเทศกันยังไงปากีสถานกับอังกฤษตามคำขอหรือเปล่าหรืออะไรยังไงซึ่งเขาบอกว่าเวลาที่ใช้มานั่งกลางแผนที่แล้วเขียนกันเนี่ยใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะเขียนกันแค่แบบ40 วันไม่เกินแล้วถึงขั้นที่แบบวันที่อังกฤษประกาศให้เอกราชอินเดียกับปากีสถานแล้วแผนที่ยังเขียนไม่เสร็จเลยนะแผนที่นี้ตามมาแบบอีก2 วันให้หลังนะคะในที่สุดค่ะหลังจากความวุ่นวายต่างๆของการประกาศนู่นนี่นั่นผ่านไปในวันที่14 สิงหาคมปี 1947เนี่ยนะคะปากีสถานก็แยกออกจากอินเดียแล้วก็ตั้งตัวเป็นประเทศปากีสถานได้สำเร็จในที่สุดค่ะและวันที่15 สิงหาคมตามมาอีก1 วันนะคะก็ถือว่าเป็นวันชาติอินเดียที่ได้รับเอกราชเช่นเดียวกันค่ะคือแยกกันตอนเที่ยงคืนว่าอย่างนั้นเถอะแต่ฝั่งปากีสถานที่ได้รับเอกราชไปถามว่าเขาพอใจไหมกับสิ่งที่ได้เขาไม่พอใจค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอังกฤษแบ่งประเทศให้เขาประหลาดมากประหลาดสุดๆเลยนะคะดูจากแผนที่ก็จะเห็นว่าอินเดียอยู่ตรงกลางด้านบนเนี่ยด้านตะวันตกเป็นพื้นที่ของปากีสถานซึ่งก็แหว่งวิ่นไปไอ้แคว้นต่างๆที่เมื่อกี้บอกไปว่าเป็นตัวย่อก็ไม่ได้ไปทั้งหมดนึกออกใช่ไหมและที่สำคัญค่ะดันมีกลุ่มคนมุสลิมอีกกลุ่มคนหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันออกของอินเดียดังนั้นอังกฤษก็เลยบอกว่าโอเคปากีสถานฉันมอบเอกราชให้เธอเป็นปากีสถานตะวันออกกับปากีสถานตะวันตกเป็น1 ประเทศแต่ว่าอยู่2 เขตและมีประเทศอินเดียซึ่งใหญ่มากขั้นอยู่ตรงกลางนะคะดังนั้นมันเริ่มเห็นเขาลางของปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะที่สำคัญยังไม่จบเท่าไหร่คืออังกฤษแบ่งพื้นที่ให้อินเดียปากีสถานเนี่ยแบ่งเฉพาะบริเวณที่ตัวเองดูแลในฐานะผู้สำเร็จราชการส่วนบางจังหวัดบางประเทศบางแคว้นเนี่ยอังกฤษไม่ได้แบ่งให้อังกฤษบอกว่าให้แคว้นนั้นอะตกลงกันเองคือถ้าแคว้นไหนยังมีมหาราชาปกครองอยู่ยังเป็นแบบรัฐในอาณาเขตอังกฤษแต่ก่อนเนี่ยอังกฤษก็บอกว่าก็ไปคิดกันเองไปโหวตกันเองแล้วกันว่าอยากอยู่กับปากีสถานหรืออยากอยู่กับอินเดียบังเอิญค่ะว่ามันมีแคว้นหนึ่งมีปัญหาเกิดขึ้นแคว้นนั้นนะคะก็คือแคว้นแคชเมียร์นั่นเองชื่อเริ่มคุ้นขึ้นไหมเริ่มคุ้นขึ้นมาแล้วนะคือแคว้นนี้ปัญหาของมันก็คือแคว้นนี้เป็นแคว้นที่ผู้ปกครองกับผู้อยู่ใต้ปกครองเนี่ยเป็นคนละศาสนากันคือผู้ปกครองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นศาสนาซิกนะคะเพราะว่าเป็นมหาราชาชื่อว่ามหาราชาฮาริซิงประมาณนี้ในขณะที่ผู้ใต้ปกครองเนี่ยแบ่งกันตามสัดส่วนแล้วเนี่ยนะ 77% เป็นคนมุสลิมส่วนอีกประมาณ 20% เนี่ยเป็นชาวฮินดูแล้วก็อีกประมาณ 2% เป็นศาสนาอื่นๆที่เหลือดังนั้นมันเริ่มมีความแตกต่างกันละผู้ปกครองอยู่ฝั่งศาสนาซิกรู้สึกว่าซิกต้องไปอยู่กับอินเดียถูกป่ะเพราะว่าอินเดียคือศาสนาพราหมณ์ฮินดูกับศาสนาอื่นๆปนกันส่วนผู้ใต้ปกครองเป็นอะไรเป็นมุสลิมเขารู้สึกว่าฉันเป็นชาวมุสลิมทำไมฉันไม่ได้อยู่กับปากีสถานมันก็มีความคอนฟลิกต์อะไรอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งเริ่มเอะกันแล้วเล็กน้อยประกอบกับในอินเดียกับปากีสถานค่ะพอประกาศออกมาปึ้งว่าฉันจะให้เอกราช2 ประเทศแยกกันด้วยศาสนาถามว่าที่ผ่านมาชาวฮินดูกับชาวมุสลิมเขาแยกกันอยู่แบบเป็นแคว้นๆกันหรือเปล่าไม่นะคะเขาอยู่ร่วมกันมาโดยตลอดใช่ไหมตั้งแต่สมัยราชวงศ์โมกุลที่เราไล่กันมาตอนนู้นคือเขาอยู่กันปะปนกันทั่วไปหมดในประเทศเลยนะคะดังนั้นพอประกาศว่าโอเคฉันจะแบ่งประเทศด้วยศาสนาปึ้งเกิดอะไรขึ้นเกิดการอพยพครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะใครที่แบบว่าเป็นชาวมุสลิมที่อยู่ในดินแดนที่เป็นอินเดียก็บอกว่าไม่ได้ฉันต้องย้ายไปอยู่ปากีสถานใครที่อยู่ในปากีสถานแต่เป็นชาวฮินดูก็ต้องแบบไม่ได้ฉันต้องย้ายกลับอินเดียแล้วประชากรอินเดียประชากรปากีสถานคิดว่าน้อยปะไม่น้อยเลยนะคะเป็นประชากรที่กลุ่มใหญ่มากใช่ไหมดังนั้นนะคะในการอพยพครั้งนั้นมีคนอพยพมากถึงแบบ 14-15 ล้านคนนึกสภาพคน 14-15 ล้านคนอพยพพร้อมๆกันแบบจองรถไฟเดินทางขับรถเดินเท้าพร้อมกัน 14-15 ล้านคนในเวลาไม่กี่วันคือเป็นการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะทีเนี้ยถามว่าตอนนี้ระหว่างที่อพยพเกิดอะไรขึ้นมันเกิดความโกลาหลเกิดการจลาจลกันมากมายเพราะว่าการอพยพนี้เกิดจากความขัดแย้งนี่ไงตอนนั้นมันเริ่มมีความขัดแย้งระหว่างชาวมุสลิมกับชาวฮินดูเลยใช่ปะเริ่มแบบแกมันชาวฮินดูเฮ้ยแกมันชาวมุสลิมความขัดแย้งทางศาสนานี้ไม่เคยจบสวยนะคะดังนั้นตอนนั้นมันก็เลยเกิดแบบวิกฤตขึ้นมาในประเทศอินเดียนะคือเริ่มมีการฆ่ากันเริ่มมีการแบบออกนอกกฎหมายอะไรต่างๆชาวมุสลิมเห็นชาวฮินดูก็แบบอีนี่มันฮินดูฆ่ามันทิ้งเลยมันไม่ควรจะมาอยู่ท่ามกลางหมู่พวกเราก่อนที่เราจะจากหมู่บ้านนี้ไปเผาหมู่บ้านมันเลยถ้านี่เป็นหมู่บ้านของชาวมุสลิมฮินดูก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาอยู่หรือชาวฮินดูนะคะเห็นมุสลิมเดินมาก็แบบ
อ้นี่มันเป็นมุสลิมหรือเปล่าไหนแก้ผ้าพิสูจน์ซิว่ามันคลิปหรือเปล่ามันต้องเป็นชาวมุสลิมแน่ๆเลยแล้วก็มีการฆ่ากันมีการอะไรกันเขาบอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้พวกทหารอังกฤษที่เห็นเหตุการณ์นะคะหลายๆคนไปรบสงครามโลกครั้งที่2มาและได้เห็นการโฮโลคอสต์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวหลายๆคนเขียนบันทึกว่าเหตุการณ์ในอินเดียครั้งนี้โหดกว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวของนาซีเยอรมันอีกนะคือแบบโหดมากเห็นผู้หญิงท้องอย่างเงี้ยก็ผ่าท้องแหวะเอาลูกออกมาประจานออกมาเสียบไม้เห็นผู้หญิงเดินผ่านมาก็ฉุดไปข่มขืนอะไรต่างๆเขาบอกว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้หญิงโดนฉุดไปข่มขืนถึงประมาณ 75,000 คนในเวลาแค่แบบไม่กี่วันนะและก็มีเหตุการณ์ปล้นฆ่าอะไรต่างๆมากมายจากที่เมื่อกี้วิวบอกว่ามีคนอพยพทั้งหมด 14-15 ล้านคนใช่ไหมคะจาก 14-15 ล้านคนเนี่ยมีคนตายไปถึงประมาณ 1-2 ล้านคนเลยทีเดียวในระยะเวลาที่เกิดการอพยพโหดปะโหดมากเลยนะคนตาย 1-2 ล้านคนนะไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะก็แบบวุ่นวายกันไปหมดตามสถานีรถไฟตามอะไรเละตุ้มเป๊ะเละเทะกันไปหมดนะคะแปลว่าตอนนี้คน2กลุ่มเนี่ยเริ่มเกลียดกันละเริ่มเกลียดกันเข้าไส้คือมันก็จะเริ่มมีการแบบบอกกันปากต่อปากว่าแบบแกชาวมุสลิมฆ่าชาวฮินดูแกชาวฮินดูฆ่าทรมานชาวมุสลิมทีนี้ความขัดแย้งมันก็ยิ่งลงลึกฝังลึกกันไปเรื่อยๆนะคะคิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะเข้าไปถึงแคว้นแคชเมียร์ไหมเข้าไปถึงนะคะตอนนั้นก็มีความแบบแคว้นแคชเมียร์เนี่ยกำลังลังเลผู้ปกครองกำลังจะไปเข้ากับฝ่ายอินเดียละทีนี้ฝั่งปากีสถานก็บอกว่าไม่ได้แคว้นแคชเมียร์เป็นคนมุสลิมก็ต้องมาอยู่กับปากีสถานสิดังนั้นนะคะก็เลยมีการแบบยุเข้าไปในแคว้นแคชเมียร์ประมาณว่าให้ประชาชนเนี่ยลุกฮือขึ้นมาแบบชาวฮินดูมันเกลียดพวกเราจะต้องปลดปล่อยชาวมุสลิมออกมาจากแคว้นแคชเมียร์ออกมาจากอินเดียให้มาอยู่กับปากีสถานของเราเถอะก็มีการลุกฮือขึ้นมาพอลุกฮือขึ้นมาทหารในแคว้นแคชเมียร์พอไหมไม่พอนะคะดังนั้นมหาราชาฮาริซิงห์เนี่ยก็เลยมีการร้องขอความช่วยเหลือมาทางอินเดียแล้วบอกว่าตอนนี้ประชาชนลุกฮือแต่ฉันน่ะกำลังจะเข้าร่วมกับอินเดียดังนั้นอินเดียต้องมาช่วยอินเดียก็เลยมีการส่งทหารเข้ามาและตอนนั้นนะคะก็ก่อให้เกิดสงครามแคชเมียร์ครั้งที่1นั่นเองก็คือสงครามแคชเมียร์ที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานส่วนใหญ่ก็คือการรบกันเพื่อแย่งแคว้นแคชเมียร์นี่แหละค่ะแม้ว่าจะมีการพักรบกันบางช่วงเช่นบางช่วงเนี่ยก็ตกลงกันได้ UN ก็มาบอกว่าแคชเมียร์ตะวันออกไปอยู่กับฝั่งนี้แคชเมียร์ตะวันตกไปอยู่กับฝั่งนั้นนะหยุดยิงกันชั่วคราวก่อนบางครั้งก็มีการแบบปากีสถานได้อาวุธสงครามมาไปซื้อมาจากอเมริกาทั้งที่สัญญากันไปแล้วว่าจะไม่เอามารบกับประเทศเพื่อนบ้านก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บุกเข้าไปที่เขตแดนของอินเดียก็มีการบุกกลับบุกอะไรอย่างนี้ก็มี UN ก็ต้องเข้ามาดูแลอะไรต่างๆค่ะจนกระทั่งถึงเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ทำให้ทั้ง2คนเนี่ยกลับมาตีกันอีกรอบนะคะนั่นก็คือเหตุการณ์การขอแยกประเทศของบังกลาเทศนั่นเองจำได้ใช่ไหมคะที่วิวบอกว่าปากีสถานเนี่ยแบ่งเป็นปากีสถานตะวันตกกับปากีสถานตะวันออกแต่ปัจจุบันเราไม่ได้มีแบบนั้นแล้วไงเพราะว่าปากีสถานตะวันออกนะคะแม้ว่าเขาจะเป็นมุสลิมแต่เขาเป็นมุสลิมคนละกลุ่มกันในปากีสถานตะวันตกคือแค่ศาสนาเดียวกันแต่ชนชาติเป็นคนละชนชาติกันเพราะว่าในปากีสถานตะวันออกเนี่ยเขาเป็นชาวเบงกอลนะคะดังนั้นอยู่มาวันหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับปากีสถานตะวันตกอยู่ก็ไกลชนชาติก็ไม่ใช่อยากแยกประเทศนะคะก็เลยมีขบวนการแบบเรียกร้องอิสรภาพอะไรขึ้นมาซึ่งปากีสถานยอมไหมก็ไม่ยอมนะคะปากีสถานรู้สึกว่าบังกลาเทศต้องยังอยู่กับฉันอยู่แต่ชาวบังกลาเทศก็บอกว่าไม่ยอมฉันไม่เอาแล้วซึ่งตรงนี้ก็เกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าอินเดียนะคะเข้าไปช่วยบังกลาเทศบอกว่าอยากเรียกร้องเอกราชจากปากีสถานแล้วจ้าเดี๋ยวฉันช่วยเองอินเดียเข้าไปช่วยบังกลาเทศค่ะทำให้อินเดียกับปากีสถานเนี่ยตีกันเข้าไปอีกรอบนึงแต่ว่าในที่สุดบังกลาเทศก็สามารถแยกแล้วก็ตั้งประเทศของตัวเองได้นะคะหลังจากนั้นไทยอินเดียกับปากีสถานก็เลยมีความแบบขัดแย้งฝังลึกมาทั้งเรื่องแคชเมียร์ทั้งเรื่องบังกลาเทศทั้งเรื่องอะไรต่างๆแล้วมันก็ปะทุมาเป็นระยะอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละค่ะเป็นไงบ้างคะคลิปนี้ยาวนานจริงๆแล้วก็เร่งรีบจริงๆนะคะรูปภาพอาจจะประกอบน้อยไปนิดนึงแล้วก็ข้อมูลอาจจะไม่ได้แน่นเท่าคลิปปกติที่เราทำเนาะเพราะว่าเน้นเร็วไงดังนั้นถ้าใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมมีข้อมูลตรงไหนอยากเสริมหรือว่ามีตรงไหนที่วิวเล่าแบบเร็วๆไปบ้างอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะถือว่าเรามาแชร์ข้อมูลร่วมกันค่ะตรงนี้อยากให้ฟังเป็นภาพรวมกว้างๆมากกว่าว่าภาพรวมทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นนะคะโอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจะบอกว่าถ้าใครนะคะติดตามวิวอยู่ครบทุกช่องทางเนี่ยจะรู้ว่าคลิปนี้มิราเคิลมากจริงๆเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่มายิงเครื่องบินอะไรกันเนี่ยเกิดขึ้นตอนวิวอยู่บนเครื่องบินกำลังบินกลับจากสุราษฎร์ธานีมากรุงเทพมหานครนะคะลงจากเครื่องบินปุ๊บประมาณ 5 โมงเย็นแบบยิงกันไปแล้วคนก็อยากรู้กันก็เลยตัดสินใจว่าโอเคทำคลิปก็ได้ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไปบรรยายมานะไปแบบรับเป็นวิทยากรมาตั้งแต่เช้าบรรยายไป2ที่เสียงหมดแล้วทุกอย่างหมดแล้วสติหมดแล้วแต่ก็อยากรู้ก็จัดให้นะคะ
ก็ออกมาเป็นคลิปนี้ได้อย่างมิราเคิลสุดๆถ้าใครได้ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์ไปชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะเอาจริงๆคลิปนี้ต้องการกำลังใจสูง